สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาเที่ยวเดนมาร์กกันนะคะ ก็มาสัปดาห์หนึ่งมาดูธรรมชาติสวยๆเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อย ก็ธรรมชาติที่นี่ก็สวยสวยงามแบบอ่าเป็นเมืองหนึ่งที่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติอากาศก็ช่วงซัมเมอร์ของเขาที่นี่อากาศดีมากค่ะ ก็ไปติดตามชมกันเลยนะคะ ได้นะที่ว่าไปอะไรนะไปกับเครื่องบอกทาง จ้ะ ไหนเครื่องพี่เบียร์บอกทาง ยังไง ไหนอยู่ตรงไหนอ้าวโอเค เมื่อวันก็ อ๋อพี่เบียร์ติดไอ้นั้นข้างหลังเลยเหรออ๋อมันติดอยู่ดีมากเลยเนาะ แผ่นไม้แล้วก็วันก็สร้างไปเลย อ๋ออ๋อก็รถหนูมันเป็นสแกมของมันเองจ้ะนั่นเลย สแกนแล้วก็มี อ๋อเหรออ๋อ เวลา โอ้นี่ไง ของพี่เบียร์ อันนี้มี แค่อ๋อจ้ะอันนี้ออโต้อันนี้ไม่ใช่ออโต้ใช่ไหม มาแล้วมาถึงเดน สวยมากเลย สวยแล้วตอนนี้แดดดีจะถ่ายรูปวิวสวยขนาดไหนได้ โอ้สวยมากเลย วันนั้น โอ้สวยจริง โยมแม่ของพระที่มา ๆจ้ะ เราก็นึกว่าพระท่านอยู่วัดที่มันว่าโยมแม่เกิดคนละสองเส้น ค่ะ เขาก็คุยอะไรไม่รู้คุยอะไร เออ เดี๋ยวหลวงพี่ท่านก็ไม่พูดอะไร จ้ะโอเคเดี๋ยวทางขยะ พาโยมแม่กับโยมพี่สาวมา โอ้โอเค เที่ยว จ้ะ พอดีวันนั้นต พระ ก อาจารย์อะไรพระอาจารย์ แล้วก็ทราบมาจากเมืองไทยที่มาบวชที่เบญจนัก อ๋อ ก็เลย จ้ะ แวะมา จ้ะอ๋อโอเคแต่ก็ดีนะ โอเคพรุ่งนี้จะมาใช่ไหมโอเค โอเคประมาณเท่าไหร่นะพี่วิอยู่ไหนเนาะไปแล้วโอ้ Nou, dat is niet als ik dan kan weer. Wat? Nou, iets even choppen voor. Oh ja, dan kan misschien iets minder die laag, hè, man.
น่าจะเป็นอู่ต่อเรือหิมะเยอะมาก Annars var jeg lige den der, det var nok sgu da ikke noget, jeg tænkte på, hvad det var for. Jeg tror, der havde været lidt god fra.อันนี้เป็นสะพานข้ามเมืองของเดนมาร์ก สวยมาก เมืองต่อเมือง น่าจะยัง จ้าโอเคโอเคจ้า ก็มานั่งปิกนิกกันน่ารักจัง โอเคถ่ายแล้วขอบคุณค่ะนี่ไงสิ ที่นี่ก็จะมีอ่าวนี่คือน่าจะเรียกว่าคณะทะเลโอ้ยกอใหญ่มากพี่บีนี่เขาเรียกคณะทะเลไหมอ่ะกินได้ปะ กินได้นะ มันขมไหมอ่ะ มันอร่อยมันขมๆนิดๆแต่บางคนเนี่ยเขาชอบ อ๋อหูเยอะมากอ่ะ ใช่ไอ้อะไรนะอีกคนอะไรนะ คนที่เนี่ย ค่ะ เขานั่นน่ะเขาก็จะนั่น โอ้โหคณะทะเล เขาเรียกอะไรนะทะเล ใช้ยอดอ่อน เอาไปทำเหมือน อย่างน่ากิน ราดหน้าผัดซีอิ๊ว อ้าวเหรอ น่าจะโอมากนะ ผัดซีอิ๊ว สวยค่ะ วันนี้ได้กำไรได้อากาศดีด้วยแล้วก็ลมไม่มี โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินชมหน่อยหนึงหน้าผาแบบชันมากเลย หน้าผานี้เอ้ยเจอฝรั่งดูสิสูงมากเลยค่ะ นี่สัญลักษณ์ของเมืองนี้ ตากล้องอ่ะ
นี้ใช่ไหมคะพี่วิที่มี โอ้ก็ถ่ายกัน จะมีรถทางรถไฟใต้น้ำที่เขาสร้างอุโมงค์ใต้น้ำผ่านใต้สะพานเนี้ย ถ้าอยากดูต้องนั่งรถไฟกังหัน เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนก็ได้แล้วก็ถ่ายลงข้างล่างอ่ะจะได้ดูสวย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อ แอบถ่ายพี่ก็ถ่ายรูปกัน แต่ก็ วิดีโอหรือว่าภาพค่ะ อันนี้ขึ้นมาบนหน้าผาแล้วค่ะ ก็สูงมาก สูงชันเลยอะ